แม่มาทำอะไรตรงนี้น่ารักชะเนอให้ชะเออนี่กรี๊ดนี่กรี๊ดแฝะจนถลอกหมดแล้วเนี่ยจะทำเป็นเนียนกรี๊ดโอ้ยน่ารักกันอะไรกันนี่แค่นอนพักผ่อนแล้ว